ทุกคนครับวันนี้มีดราม่าระอุอาเซียนมาอีกแล้วครับเมื่อสองชาติใหญ่อินโดมาเลเปิดศึกชิงทุเรียนเพื่อประกาศเป็นผลไม้ประจำชาติดราม่านี้เดือดจนสำนักข่าวดังของอินเดียต้องทำสกู๊ปวิเคราะห์เมื่อมาเลเซียบอกว่าทุเรียนเป็นผลไม้ประจำชาติของเขาและอินโดนีเซียบอกไม่ใช่ของคุณเพราะเราผลิตทุเรียนเยอะกว่าส่วนเราชาวไทยหน่วยงานไทยจะขยับเมื่อไหร่นั้นไม่มีใครรู้จ้ะก่อนอื่นมาเล่าเรื่องราวตามข่าวต้นฉบับให้ชัดๆก่อนนะครับอ้างอิงจาก Vantage with Pauki Sharma บน YouTube หัวข้อข่าวคือ Malaysia vs Indonesia Who gets to claim the durian โดยเนื้อข่าวมีดังนี้ถ้ามีอย่างหนึ่งที่มนุษย์ทำได้สม่ำเสมอก็คือนี่เลยเราทะเลาะกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินภาษาประวัติศาสตร์หรือแม้แต่ผลไม้ลูกเดี่ยวคืนนี้เราจะพูดถึงทุเรียนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุเรียนถูกเรียกว่าราชาแห่งผลไม้และตอนนี้มันกลายเป็นศูนย์กลางของข้อพิพาทระหว่างสองประเทศคือมาเลเซียและอินโดนีเซียมาเลเซียต้องการประกาศให้ทุเรียนเป็นผลไม้ประจำชาติมาเลเซียบอกว่าทุเรียนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวทางวัฒนธรรมของประเทศและผลไม้นี้ช่วยหล่อเลี้ยงชุมชนต่างๆมายาวนานแต่อินโดนีเซียไม่ยอมง่ายๆอินโดบอกว่าประเทศตัวเองผลิตทุเรียนมากกว่ามาเลเซียหลายเท่าดังนั้นจึงมีสิทธิ์มากกว่าที่จะเคลมเป็นผลไม้ประจำชาติแล้วทำไมผลไม้ลูกเดียวถึงไปเกี่ยวกับศักดิ์ศรีชาติและทำไมมันสำคัญว่าใครจะได้เป็นเจ้าของทุเรียนรายงานต่อไปนี้จะอธิบายทุเรียนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่ากับอัตลักษณ์วัฒนธรรมแม้คนทั่วไปจะรู้จักทุเรียนในฐานะราชาแห่งผลไม้แต่สำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุเรียนเป็นมากกว่านั้นมันคืออัตลักษณ์มันคือวัฒนธรรมและตอนนี้มันเป็นศูนย์กลางของข้อถกเถียงข้ามพรมแดนมาเลเซียบอกว่าทุเรียนฝังรากลึกในวัฒนธรรมของประเทศคนมาเลแทบทุกคนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับทุเรียนด้านอินโดนีเซียก็โต้กลับอินโดบอกว่าประเทศตนมีสิทธิ์มากกว่าในการประกาศให้ทุเรียนเป็นผลไม้ประจำชาติข้อเท็จจริงที่อินโดนีเซียนำมาอ้างคืออะไรอินโดอ้างว่าปริมาณและพื้นที่เพาะปลูกทำให้ตนมีสิทธิ์มากกว่าที่จะประกาศว่าทุเรียนคือผลไม้ประจำชาติซูคิฟลีฮาซานรัฐมนตรีประสานงานด้านอาหารบอกว่าอินโดนีเซียผลิตทุเรียนมากกว่ามาเลเซียอินโดนีเซียผลิตทุเรียนเกือบ2 ล้านตันในปี 2024 เป็นผลผลิตสูงสุดในรอบ 5 ปีทุเรียนปลูกได้ทุกที่ชวาสุมาตรากาลิมันตันสุลาเวสีด้วยปริมาณและพื้นที่เพาะปลูกที่มากกว่าดังนั้นพวกเขาควรมีสิทธิ์เรียกร้องทุเรียนเป็นผลไม้ประจำชาติฝั่งมาเลเซียก็มีหมัดเด็ดของตัวเองเหมือนกันมาเลเซียไม่ได้สู้ด้วยปริมาณแต่สู้ด้วยคุณภาพและชื่อเสียงโลก 1. มีสายพันธุ์พรีเมียมเช่นมัสซังคิงแบล็กทอน D24 2. เป็นที่ต้องการในระดับนานาชาติและ 3. มูลค่าการส่งออกโตขึ้นเรื่อยๆและล่าสุดมาเลเซียยังได้ต่ออายุการขึ้นทะเบียนภูมิศาสตร์ของมัสซังคิงทำให้ชื่อมัสซังคิงเป็นของมาเลเซียโดยเฉพาะจนถึงมีนาคม 2034และความเคลื่อนไหวล่าสุดของมาเลเซียสมาคมผู้ผลิตทุเรียนมาเลเซียหรือ DMA ยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลมาเลเซียรับรองทุเรียนเป็นผลไม้ประจำชาติและประกาศวันที่ 7 กรกฎาคมเป็นวันทุเรียนแห่งชาติเพราะทุเรียนฝังลึกในวัฒนธรรมมาเลเซียช่วยเกษตรกรช่วยชุมชนและทุกคนมีความผูกพันกับมันฝั่งอินโดก็ไม่ถอยสวนทันทีว่าสัญลักษณ์ประจำชาติควรตั้งบนข้อมูลที่จริงเช่นปริมาณการผลิตที่สูงกว่าความหลากหลายที่มากกว่าอินโดบอกว่าในประเทศมี21จาก27สายพันธุ์ทุเรียนที่พบทั่วโลกและมีการขึ้นทะเบียนพันธุ์เด่นไว้แล้ว114พันธุ์สรุปคือฉันมีทุเรียนอยู่ทุกแห่งทำไมจะตั้งให้เป็นผลไม้ประจำชาติไม่ได้สุดท้ายเรื่องนี้จะจบยังไงจริงๆแล้วทั้งสองประเทศต่างก็ปลูกทุเรียนและผูกพันกับทุเรียนในวัฒนธรรมเหมือนกันเอาละทุกคนฟังจากรายงานข่าวที่ผมแปลให้ฟังนี้เป็นรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศที่อาจจะอยู่ไกลไปหน่อยผมขอเหลาต่อบ้างในฐานะที่เราเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านข้างและโคตรอยากใส่ใจบอกเลยคือฝั่งมาเลเซียออกตัวแรงว่าทุเรียนคือวัฒนธรรมของเราชาวมาเลทุกคนมีเรื่องเล่าผูกพันกับทุเรียนเราควรประกาศให้ทุเรียนเป็นผลไม้ประจำชาติและอีกฝ่ายคืออินโดนีเซียโต้กลับทันทีแบบไม่หลบมุมว่าเฮ้
แต่ประเทศฉันผลิตทุเรียนมากกว่าเธอหลาย10 เท่านะปริมาณเราขึ้นอันดับหนึ่งของอาเซียนข้อมูลจริงต้องมาก่อนความรู้สึกค่ะฮัลโหลอันนี้คือเราพูดในมุมอารมณ์ร่วมของผู้คน2ประเทศนะครับคราวนี้เรามาดูหน่วยงานเขาบ้างว่าเขาเดินเกมกันอย่างไรนะครับมาเลเซียเดินเกมทุเรียนเท่ากับอัตลักษณ์ชาติมาเลเซียมี2หมัดฮุกใหญ่ๆครับหมัดที่1เป็นความเป็นเจ้าของทางวัฒนธรรมทุเรียนมาเลบอกว่าทุเรียนอยู่ในวิถีชีวิตของประเทศชาวบ้านปลูกทุเรียนสืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่นทุกชุมชนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับทุเรียนและตอนนี้มาเลเซียยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลประกาศไปเลยว่าทุเรียนเท่ากับผลไม้ประจำชาติโหไม่ใช่บอกว่าเป็นผลไม้ประจำภาคแบบของไทยนะครับยังไม่จบแค่นั้นเขาเสนอให้ตั้งวันที่7 กรกฎาคมเป็นวันทุเรียนแห่งชาติคือเล่นใหญ่ยิ่งกว่าเปิดเทศกาลสงกรานต์เลยนะครับเนี่ยหมัดที่2ทุเรียนพรีเมียมระดับโลกมาเลเซียเป็นเจ้าของตำนานอย่างมูซังคิง Black Thorn D24 และข่าวยังบอกว่ามาเลเซียต่ออายุสิทธิบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของมูซังคิงจนถึง 2034 แปลว่าใครจะใช้ชื่อนี้มั่วๆไม่ได้เป็นชื่อที่ล็อกให้มาเลเซียเท่านั้นคืออันนี้ยอมรับจริงครับเขาเก่งเรื่องแบรนด์ตรงนี้เขาประทับตาให้มันเป็นเหมือนทุเรียนเวอร์ชั่นหลุยส์วิตตองอะไรประมาณนั้นซึ่งถามว่าหน่วยงานไทยล่ะได้เล่นใหญ่หรือทำอะไรเพื่อเกษตรกรบ้างไหมเนอะบางทีก็อิจฉาเพื่อนบ้านเหมือนกันนะเนี่ยมาดูฝั่งอินโดนีเซียบ้างเขาเดินเกมสวนกลับด้วยข้อมูลเพราะตัวเลขไม่โกหกอินโดนีเซียมาแบบสไตล์วิทยาศาสตร์รัฐมนตรีด้านอาหารของอินโดออกมาบอกว่าอินโดนีเซียผลิตทุเรียนเกือบ2 ล้านตันในปี 2024 และเป็นผลผลิตสูงสุดในรอบ 5 ปีแถมทุเรียนของเขาขึ้นได้แทบทุกเกาะใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชวาสุมาตรากาลิมันตันสุลาเวสีคือเยอะจริงและกระจายตัวทั่วประเทศแบบสุดๆไม่ใช่มีแค่ที่ระยองหรือจันทบุรีนะจ๊ะเรื่องสายพันธุ์เหรออินโดก็ยืนหนึ่งอีกเหมือนกันอินโดประกาศว่าที่อินโดเขามี21จาก27สายพันธุ์ทุเรียนที่พบทั่วโลกและขึ้นทะเบียนสายพันธุ์เด่นๆแล้ว114พันธุ์คือถ้าทุเรียนมีแบบ Marvel Multiverse นะอินโดคือจักรวาลหลักครับสายพันธุ์แน่นมากแล้วอินโดยังพูดจี้ว่าสัญลักษณ์ประจำชาติต้องอิงข้อมูลไม่ใช่มาจากความรู้สึกดราม่าวิถีชีวิตคือฟาดมาเลแรงมากอะแม่ทุกคนครับที่2ประเทศนี้เขาไม่ได้ทะเลาะกันเล่นๆนะครับเพราะว่าทุเรียนเท่ากับเงินทุเรียนเท่ากับซอฟต์พาวเวอร์ทุเรียนเท่ากับอัตลักษณ์ระดับชาติอย่างที่ข่าวต้นทางได้บอกชัดว่าทุเรียนกลายเป็นศึกของตัวตนและวัฒนธรรมมาเลชูเรื่องความเป็นเจ้าของทางวัฒนธรรมบวกพรีเมียมอินโดฟาดด้วยปริมาณและความหลากหลายและข้อเท็จจริงคือเป็นศึกที่ไม่ใช่แค่ใครปลูกเยอะกว่าแต่เป็นศึกใครจะได้พูดว่าสวัสดีชาวโลกถ้าคุณนึกถึงทุเรียนนึกถึงฉันนะและ2ประเทศนี้ก็ยังไม่มีทีท่าจะยอมกันง่ายๆเลยครับและไทยล่ะขอพูดแบบใจบางว่าประเทศไทยเท่ากับเจ้าตลาดทุเรียนระดับโลกประเทศไทยเท่ากับผู้ส่งออกอันดับ1แบบทิ้งห่างหมอนทองก้านยาวพวงมณีคือตัวแม่ตัวมัมทั้งนั้นจีนเปิดประตูรอทุเรียนไทยทุกฤดูกาลไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์คือแฟนคลับประจำชาติปีหนึ่งเราส่งออกเป็นแสนล้านบาทแค่กลิ่นลอยมาก็รู้แล้วว่าอ๋อพี่ไทยมาแล้วจ้าคือเราไม่ได้อยากลงไปตีกับใครนะครับแต่ถ้าพูดถึงทุเรียนอาเซียนแล้วไทยไม่อยู่ในวงมันก็เหมือนงานแต่งที่ลืมเชิญแม่เจ้าบ่าวอะมึง Whoa, calm down, Jamal. ดังนั้นครับด้วยความเคารพเพื่อนบ้านนะครับจะเคลมทุเรียนก็เคลมไปแต่เกรงใจหมอนทองบ้านฉันนิดหนึ่งแม้ประเทศของฉันหน่วยงานรัฐมันจะห่วยไม่เคยอยากจะเล่นใหญ่เพื่อชาติแบบพวกเธอทำก็ตามพูดแล้วน้ำตาไหลอะหน่วยงานเพิ่งจะทำงานตอนเช้าไป1ชามแล้วกำลังรอตอนเย็นอีกสัก1ชามแล้วกลับบ้านนอนพูดแล้วมันน่าน้อยใจทั้งที่เรามีปริมาณและคุณภาพดีกว่าทั้ง2ประเทศนี้ซะอีกแต่เราไม่เคยอยากผลักดันอะไรแบบนี้เพื่อเกษตรกรไทยเลยเอาล่ะนี่คือข่าวมหกาพย์ศึกทุเรียนที่ทั้งตลกทั้งจริงจังและทั้งสะท้อนอัตลักษณ์ของชาติในอาเซียนมาเลอินโดที่ผมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอยากจะบอกว่าจะสู้กันด้วยข้อมูลอะไรก็สู้ไปแต่สำหรับไทยเราจะนั่งกินทุเรียนอร่อยพร้อมมองบนเล็กๆแล้วพูดว่าทะเลาะเสร็จแล้วก็เรียกด้วยนะจ๊ะจะได้เอาหมอนทองเข้าไปเสิร์ฟจ้าและนี่คือพื้นที่เล็กๆที่เราอยากชวนกันหยุดหายใจลึกๆแล้วมองโลกชัดขึ้นอีกนิดพบกันใหม่อีพิโซดหน้าขอให้คุณอยู่เป็น